ร่าในช่องคีร่าอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมนะคะพอดีว่ามีของเล่นนะคะอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะก็คือเหมือนเป็น เมดสาวตัวน้อยนะคะเขาก็คือน้องคนนี้ค่ะมีชื่อว่าเสี่ยวอ้ายถงเฉียนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกับน้องเสี่ยวอ้ายถงเฉียกันนะคะเสี่ยวอ้ายถงเฉีย今天可以跟我聊一聊吗？对，我猜对了，你果然会在这时候叫我，我们也太有默契了吧？เดี๋ยวมาดูนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องกันดีกว่านะคะวันนี้เดี๋ยวจะขอเวลาให้ตั้งกล้องนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเดินไปเพราะว่าจะได้แบบว่าคือจะได้โชว์ให้เห็นว่าเเราอยู่ในห้องเนี่ยค่ะถ้าเสียงเราดังพอแล้วเขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานให้เราแบบว่าในคำถามที่แบบว่าเขาโพสเซสมานะคะแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นจะให้ดูเนี่ยค่ะเวลาที่เราคุยกับเขานะคะมันจะขึ้นเป็นตัวเหมือนกับว่าบอทเขาอ่านเป็นคำอะไรอะค่ะเดี๋ยวนะคะให้ดูค่ะเสี่ยวอ้ายถงเฉย哎你好，Hello，我是小爱，很高兴见到你，以后就由我陪伴你啦。ก็อย่างที่มาที่นี่เราใช้บ่อยๆเลยนะคะก็คือให้น้องปรับอุณหภูมิแอร์นะคะเดี๋ยวจะเอาให้ชมตอนนี้23องศานะคะเสี่ยวอ้ายถงเฉย在，把空调温度调到20度小事儿。เห็นไหมคะน้องฟังแล้วน้องก็ปรับอุณหภูมิแอร์ให้ได้เลยนะคะขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะโอเคแหละเนาะค่ะโอเคตั้งกล้องแล้วนะคะก็เดี๋ยวคุยกับน้องกันค่ะก็เรามาคุยกันสบายๆนะคะเดี๋ยวมาดูว่าน้องจะทำอะไรได้บ้างนะคะค่ะเสี่ยวไอ้ถงเฉย在，กวนชวงเลี่ยน好啊。บอกให้น้องปิดม่านนะคะสว่างไปหรือเปล่าเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้เปิดม่านอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะเสี่ยวไอ้ถงเฉยเสี่ยวไอ้ถงเฉย在，ใครชวงเลี่ยน好啊。ก็คือเวลาที่เราคุยนะคะเพราะว่าเขาเป็นบอทใช่ไหมคะเขาก็จะต้องเริ่มเขาฟังอยู่ตลอดค่ะแต่ว่าเขาจะเอาคำของเราไปโปรเซสเป็นคำสั่งเนี่ยเวลาที่เราเรียกชื่อเขาซึ่งก็คือชื่อว่าเซไว้ถงเฉยนะคะค่ะเดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าต้องใช้ภาษาปัญหาก็คือว่าเราจะต้องใช้ภาษาจีนในการคุยกับน้องนะคะซึ่งภาษาจีนดิฉันก็ไม่ได้อยู่ในเวลทีแบบว่าจะคุยกันได้แบบว่าดีมากขนาดนั้นนะคะภาษาจีนถ้าแบบว่าไม่ค่อยโอเคก็ขออภัยนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นเด็กแบบว่าเรียนภาษาจีนล้วนๆนะคะ小外同学在，今天是几号今天是7月16日，周日，农历癸卯年5月29。เขาก็จะบอกนะคะรายละเอียดของวันนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่16นะคะแล้วก็เป็นแบบว่าวันเป็นยังไงนะคะ小爱同学哎，现在几点了现在是中午12点15分。ตอนนี้เที่ยง15นาทีนะคะเดี๋ยวจะลองให้น้องเขาเตือนเรานะคะตอนเที่ยง20นาทีแล้วกันนะคะ小爱同学哎，12点20分告诉我一下好的，已帮你定好中午12点20分的闹钟。เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกนะคะค่ะก็โอเค小爱同学在，今天天气怎么样呢武汉今天晴，25度到33度，空气质量指数57，空气还可以。เขาก็บอกว่าวันนี้อากาศที่อู่ฮั่นโอเคนะคะ小爱同学哎，出门要带伞吗
武汉今天晴，没有降水，出门不用带伞。 ลองถามน้องดูนะคะว่าออกไปข้างนอกวันนี้ต้องเอาร่มไปไหมน้องบอกว่าไม่ต้องนะคะค่ะสวัสดี同学在，你是哪个公司呢我是小米的呀，小米就是我的快乐老家。 น้องเป็นบริษัทของเป็นบอทของเสี่ยวมี่นะคะสวัสดี同学我在，你是男还是女呀给你一个机会，你再听听我的声音。สวัสดี同学我在，你是男还是女呢你竟然还不知道我是女生，罚你多跟我聊聊天。 น้องบอกว่าคุยกันมาตั้งนานไม่รู้ได้ไงว่าเป็นผู้หญิงนะคะแกล้งเล่นนะคะโอเคสวัสดี同学我在，武汉有什么好看呢为你推荐武汉的景点：东湖、湖北省博物馆、黄鹤楼、武汉长江大桥、木兰天池、户部巷、武汉大学、归元寺、武汉光谷步行街、晴川阁。武汉市简称汉，别称江城，是湖北省辖地级市、省会、副省级市、特大城市、国家中心城市，是国务院批复确定的中国中部地区中心城市，全国重要的工业基地、科教基地和综合交通枢纽。截至2022年，全市下辖13个区，总面积8569.15平方千米，常住人口1373.90万人。武汉市地处江汉平原东部，长江中游，是国际湿地城市。市内江河纵横，百湖密布，水域面积占全市总面积1/4。ค่ะน้องก็บอกรายละเอียดของเมืองอู่ฮั่นนะคะ小爱同学小爱同学哎，武汉有什么美食呢为你推荐武汉的美食：热干面、武昌鱼、豆皮、鸭脖、油焖大虾、鲜鱼糊汤粉、糊米酒、烧梅、欢喜坨。 ก็คือว่าถ้าเรามาเที่ยวอู่ฮั่นคนเดียวนะคะเราก็ขี้เกียจ Google ก็ได้ขอโทษค่ะขี้เกียจจะไปตู้นะคะเมืองจีน Google เสิร์ชไม่ได้นะคะขี้เกียจจะหาข้อมูลนะคะก็คือถามน้องได้หมดเลยอย่างเมื่อกี้ถามว่าอู่ฮั่นมีสถานที่เที่ยวอะไรบ้างหรือว่ามีของอร่อยอะไรบ้างนะคะน้องก็จะตอบได้มันเสียอย่างเดียวที่เราจะต้องพูดภาษาจีนกับน้องนะคะซึ่งภาษาจีนดิฉันก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ในเลเวลที่เลิศมากนะคะแต่ว่าก็พอสื่อสารได้นะคะก็โอเคค่ะก็เลยได้คุยกับน้องพอนิดๆหน่อยๆนะคะสวัสดี同学在，แกล้งบอกว่าง่วงนะคะ我困了那就快睡吧，我在你旁边呢，会一直陪你的。 น้องบอกว่าให้นอนได้นะคะเดี๋ยวจะอยู่ข้างๆสวัสดี同学哎，我开玩笑的怎么可能吗？ อย่าเล่นนะคะสวัสดี同学我在，กวนเติงถ้าอยู่คนเดียวเราอาจจะนึกว่าผีหรือเปล่านะคะแต่ว่าที่นี่เห็นไหมคะมันลิงก์ข้อมูลกันหมดเลยนะคะสวัสดี同学哎，ไข่เติง你有好几个设备，先告诉我想控制哪个设备吧。 ไข่เชอร์เติง 开了。 你来了我在跟小爱同学玩小爱同学我在。中国有几个民族呢中国一般指中华人民共和国，中国的民族数量56个。 ลองถามนะคะว่าเมืองจีนมีกี่ชนชาตินะคะก็มี56ชนชาตินะคะน้องบอกสวัสดี同学在，要把100美元换成人民币100美元等于714.13人民币。 ยังไม่ทันตอบทำไม่ทันถามเสร็จนะคะบอกได้เลยว่าเท่ากับกี่หยวนนะคะสวัสดี同学我在。高铁怎么走呢高铁站起始点未设置，请到手机 APP 上设置。 อันนี้น้องบอกว่าขอเชิญเธอไปตั้งแอปนะคะตั้ง GPS ไปเองโลดนะคะน้องไม่ได้บอกนะว่าไปยังไงให้ไปตั้งแอปนะคะแต่น้องก็แนะนำว่าให้ตั้งแอปนะคะอะไรดีล่ะบวกเลขนะคะชวนน้องบวกเลขเนาะสวัสดี同学我在。
30加25一共多少没听清呢，换个方式再说一遍吧。哦，我的中文不好啊，看不懂啊。哪里不好？小爱同学，小爱同学，我在。50加32，答案是82。小爱同学，在。31减13，好的。怎么好的？小爱同学，哎， 12乘没听清呢，换个方式再说一遍吧。小爱同学，哎， 12乘3，答案是36。小爱同学，我在。154乘29，答案是4466。นี่นะคะบวกเลขแบบว่า complex ก็บวกได้นะคะค่ะให้น้องหารก็ทำได้นะคะบวกลบคูณหารทำได้หมดเลยนะคะเอาอะไรอีกดี小爱同学我在。唱歌哎呦我要问什么呢好啊，享受音乐时光吧。再大一点声音小爱同学在。小声音你内心点头，是我猜不透你的委屈，是我察觉不到的危险。小爱同学在。停停声音吧ก็ประมาณนี้นะคะสั้นๆมีคำถามอะไรอีกล่ะก็คือลองเล่นลองเล่นดูนะคะเขาจริงๆเขาตอบได้หมดเลยนะคะเช่นเดี๋ยวจะลองถามนะคะว่า小爱同学哎，意大利有什么好吃呢意大利好吃的可多了，比如剔骨牛排、意大利面、海鲜、冰激凌、披萨。เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรีบออกไปข้างนอกกันนะคะคิราได้ไปลองหาข้อมูลนะคะที่เมืองไทยเนี่ยมีลำโพงเสี่ยวอ้ายขายอยู่เหมือนกันนะคะก็จะเป็นลักษณะจะเป็นลำโพงอัจฉริยะนะคะแต่ว่าจะไม่ได้มีหน้าจอเป็นทัชสกรีนเหมือนกับของในโรงแรมนะคะเพราะว่านี่เขาเป็นเวอร์ชั่นที่สูงกว่านะคะแต่ว่าในเว็บของXiaomi Lover นะคะอันนี้ไม่ได้สปอนนะคะพอดีเป็นข้อมูลที่หาเองนะคะก็เขาก็จะมีเขาก็มีโฆษณานะคะว่าเป็นXiaomi Redmi นะคะเสี่ยวอ้าย Speaker Play นะคะเป็นลำโพงอัจฉริยะ Redmi เสี่ยวอ้ายนะคะที่สั่งงานด้วยภาษาจีนนะคะก็จะมีในเว็บนี้เขาจะมีเห็นมีขาวมีฟ้ามีเขียวนะคะมีอยู่3สีนะคะก็คือเป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะคะใช้เทคโนโลยี AI นะคะก็สามารถลิงก์กับแพลตฟอร์มของ Xiaomi IoT ได้นะคะก็คือจะเชื่อมกับอุปกรณ์อัจฉริยะอื่นๆของ Xiaomi ได้นะคะก็คือสามารถใช้ลำโพงตัวนี้เป็นเพื่อนเล่นกับเด็กๆได้เพราะว่าเขาจะมีบรรจุพวกนิทานบทเพลงกวีแล้วก็พวกสารานุกรมความรู้อะค่ะก็คือเรียกว่าใช้เป็นเพื่อนเล่นให้กับเด็กๆได้หรือว่าเราจะแบบว่าใช้เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยนะคะก็ลองเล่นกับพวกเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะก็คิดว่าน่าสนใจดีค่ะ小爱同学在。我要出门了再见，相信很快又能说上话了。ก็ประมาณเท่านี้นะคะสั้นๆค่ะพอดีว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ